วันนี้สตอรี่อยู่ที่ร้านเฮียมาร์กนะวันนี้จะมาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะราคาดีอยู่นะนี่ครับก็จะเป็นเต้าหวยของเขานะแล้วก็นี่เป็นน้ำตาลแล้วก็มีเป็นปลาท่องโกเฉาก๊วยก็สั่งเฉาก๊วยไปนะครับเขาก็จะตักเฉาก๊วยน้ำตาลแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาให้เราแบบนี้นะครับเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็ไปลองชิมกันเลยรสชาติของเฉาก๊วยนะครับก็จะออกขมๆนิดๆนะฮะแล้วก็เด้งๆหนึบๆนะครับตัวนี้เขาจะไม่หวานมากนะครับสำหรับผมนี่ผมชอบเลยนะแล้วก็ราคาที่มันไม่แพงเลยนะแค่15 บาทเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ